สวัสดีครับพัฒนันช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากจะคุยกับพวกเราเรื่องสิ่งที่พวกเราอาจจะมองข้ามนะครับเมื่อ AI เนี่ยฉลาดขึ้นนะครับและก็ถูกนำมาใช้งานมากขึ้นในยุคนี้สมัยนี้นะครับและก็หัวข้อภาษาอังกฤษที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราก็คือ how AI is replacing jobs นะครับ2023 ใช่ไหมครับในปี2023นะอาจจะอ่านไม่เป๊ะแต่ก็อย่าไปใส่ใจตรงนั้นเลยนะครับ AI จะเข้ามามีบทบาทในการทดแทนเรื่องแรงงานคนเนี่ยมากน้อยขนาดไหนในปี2023นี่คือสิ่งพวกเราที่เรามองข้ามหรือเปล่านั่นคือหัวข้อที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราเหตุผลที่ผมอยากจะคุยและแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดในคลิปนี้ก็เพราะว่าการที่ณปัจจุบันเนี่ยพวกเราจะสังเกตนะว่าปกติประเทศต่างๆเนี่ยนะครับเวลาเขาจะพัฒนาประเทศเขาจะต้องมีการเชิญชวนให้นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาตั้งฐานการผลิตเข้ามาตั้งโรงงานเข้ามาอะไรก็ตามในเขตนิคมอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศต่างๆประเทศนั้นๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยประเทศไทยก็จะมีพวกระเบียงเศรษฐกิจใช่ไหมครับพวก EEC ใช่ไหมครับผมน่าจะใช้คำถูกเนาะ EEC ก็จะเชิญชวนให้ต่างประเทศเข้ามานะครับเพื่อตั้งโรงงานต่างๆเพื่อตั้งฐานผลิตต่างๆนะครับซึ่งเขาก็จะมีเป้าหมายแหละว่าจะต้องเป็นธุรกิจสมัยใหม่ธุรกิจทันสมัยธุรกิจรักโลกอะไรพวกนี้นะครับและในโรงงานที่เข้ามาตั้งแล้วก็ในประเทศไทยนะที่ได้รับความน่าสนใจมากที่สุดในช่วงนี้ก็คือโรงงานที่มันเกี่ยวข้องกับพวกยานยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับอย่างเช่นผลิตแบตเตอรี่หรือบริษัทที่เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าก็มาพยายามที่จะมาตั้งฐานผลิตในประเทศไทยนะครับเนื่องจากในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยความนิยมเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศเราหรือ EV เนี่ยมันเยอะขึ้นมากมายจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับการที่เข้ามาตั้งในประเทศไทยมันคือยุทธศาสตร์จริงๆหรือเปล่านะครับรัฐบาลอาจจะเก็บภาษีได้ในระดับหนึ่งมากน้อยเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเจรจายังไงวางกรอบกติกาเรื่องภาษีที่เขาเข้ามาตั้งในฐานผลิตในประเทศไทยอย่างไรแต่แน่นอนแหละว่าโดยมากแล้วการเชิญชวนให้กลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่เหล่านี้เข้ามาลงทุนในประเทศเราเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำแน่นอนคือฝั่งรัฐบาลที่จะดึงดูดคนเหล่านั้นองค์กรเหล่านั้นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างนั้นมาลงทุนในประเทศเราก็คือเรื่องภาษีจะได้รับการยกเว้นในหลายๆประการเลยนะครับก็เหมือนกับพวก BOI นะครับมาตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับได้ลดหย่อนภาษีต่างๆเยอะแยะมากมายพอสมควรสิทธิพิเศษทางภาษีจะได้เยอะมากนะครับรวมทั้งเมื่อมาตั้งแล้วคนไทยได้อะไรเขาอาจจะคาดหวังว่าประเทศไทยจะได้1นะครับประชากรไทยได้รับการจ้างงานประชากรไทยนะครับคนไทยได้รับการจ้างงานนะได้รับการจ้างงานเพื่อเข้าไปสู่การทำงานในโรงงานในอุตสาหกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นนะครับผมคิดว่าเมื่อสมัยก่อนนะฮะทุกคนเมื่อสมัยก่อนย้อนไป10ปี20ปีคืนหลังนั้นเนี่ยรูปแบบของการที่มีโรงงานต่างๆเข้ามาตั้งในประเทศเราเนี่ยนะครับในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับภายใต้สิทธิพิเศษด้านภาษีเนี่ยนะครับกับการที่จะได้ผลประโยชน์ว่าแรงงานไทยคนไทยจะได้เข้าไปทำงานเกิดรายได้เกิดเศรษฐกิจเติบโตอะไรพวกนี้นะครับเมื่อ10กว่าปีที่แล้วมันอาจจะใช่เพราะธุรกิจต่างๆโรงงานต่างๆต้องการคนมากขึ้นในขณะเดียวกันเมื่อผ่านยุคผ่านสมัยมาปัญหาเรื่องคนมันก็เยอะแยะมากมายถูกไหมฮะปัญหาเรื่องคนเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกนะครับธุรกิจไหนก็เจอองค์กรไหนก็เจอนะครับแล้วยิ่งเจอโควิดใช่ไหมครับยิ่งเจอโควิดยิ่งมีผลกระทบมากเพราะอะไรคนไม่สามารถออกไปทำงานได้ธุรกิจต่างๆโรงงานต่างๆนั้นนิ่งเงียบสนิทเลยนะครับเกิดปรากฏการณ์สินค้า IT shortage นะครับรวมทั้งสินค้าอื่นๆด้วยนะที่เกิดปรากฏการณ์ที่ shortage ก็คือไม่สามารถผลิตสินค้าได้ก็นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโดมิโนกันไปเลยทีเดียวนะเป็นผลกระทบแบบต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะผมเนี่ยหรือพวกเราทุกคนอยู่ในธุรกิจไอทีอยู่ในวงการไอทีสิ่งที่เกิดขึ้นที่พวกเราเห็นก็คือสั่งสินค้าไอทีโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์เน็ตเวิร์กนะสั่งที200 กว่าวันถูกไหมสั่งที200 กว่าวันกว่าเราจะได้สินค้านั่นนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเมื่อมันเกิดนะครับแพนเดมิกการระบาดขนาดใหญ่หรือมันเกิดจากการที่คนเองเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งมีสหภาพแรงงานนั่นโน่นนี่ประท้วงนะฮะธุรกิจสมัยใหม่ขนาดใหญ่ในปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเขาใช้อะไรครับเขาใช้โรบอทมากยิ่งขึ้นโรงงานผลิตรถยนต์เมื่อก่อนการประกอบชิ้นส่วนรถยนต์แบบสันดาปภายในจะใช้แรงงานคนมหาศาลแล้วธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปภายในเองก็เจอปัญหาเรื่องคนเช่นเดียวกันในการที่จะประกอบหรือบางส่วนเกี่ยวกับคุณภาพควบคุมคุณภาพยากและก็มีเออร์เรอร์เยอะและที่สำคัญต้องการเร่งกำลังการผลิตคนมีข้อจำกัดเรื่องพวกนี้ในที่สุดแล้วนะครับเทคโนโลยีที่เป็นหุ่นยนต์หรือโรบอทในโรงงานอุตสาหกรรมก็ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับแขนกลต่างๆทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ไร้ทิฏฐินะครับใช้เวลาอันสั้นสามารถปั๊มรถนะครับออกมาขายสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็วหรือรูปแบบการเปลี่ยนโมเดลรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นเพียงแค่ป้อนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้าไปนะครับเครื่องจักรเหล่านั้นโรบอทเหล่านั้นสามารถตอบสนองความต้องการของโรงงานเหล่านั้นได้ดีกว่าคนเยอะนะครับนี่ไงต้นต่อที่นะครับเรื่องโรบอทเนี่ยเรื่อง AI นะครับหรือ Machine Learning เริ่มเข้ามาแล้วนะพวกเราเองเป็นมนุษย์เนี่ยเราดีใจใช่ไหมว่าโอ้นี่นะมันมีโรบอทเข้ามาอะไรต่างๆทำให้มันน่าจะดีขึ้นอะไรต่างๆแต่มนุษย์เอ๋ยจงเตรียมตัวไว้เถิดนะมนุษย์เอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในตลาดแรงงานนี่นะในอยู่นิคมอุตสาหกรรมต่างๆในแวดวงนะครับที่ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆแล้วกันนะครับที่แม้กระทั่งนะรถยนต์ที่เคยเป็นสันดาปภายในเองนะครับที่วันนี้ถูกแย่งตลาดบางส่วนไปแล้วจากรถยนต์ EV หรือไฟฟ้าใช่ไหมนะครับรถยนต์สันดาปภายในโรงงานคุณไปดูนะครับโรงงานของรถยนต์ปัจจุบันเนี่ยใช้โรบอทมากยิ่งขึ้นใช้คนลดลงมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับประกาศทีโบนัสเยอะแต่บอกเลยนะครับเขาประกาศโบนัสกี่เดือนเนี่ยคนที่ได้โบนัสนั่นเนี่ยมีจำนวนคนน้อยลงเยอะเพราะงั้นบริษัทจ่ายได้สบายๆแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมคนลดลงเยอะนะครับดังนั้นคนตกงานในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆหรือโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นภาคตะวันออกของประเทศไทยจะเยอะมากนะครับสิ่งที่พวกเราอาจมองข้ามนะครับและล่าสุดที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการที่มันมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับข้อง AI ที่เกี่ยวข้องกับ AI ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องบอกว่า AI เนี่ยเราพูดกันมาเนี่ยผมว่าเป็น10 ปีแล้วล่ะแต่ในปี 2022-23 เนี่ยปี 2022 จะมี AI ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็โด่งดังมากๆก็คือ ChatGPT ก็คือเป็นเรื่องการตอบสนองเรื่องการที่เราป้อนข้อความเข้าไปถามต่างๆนะครับมันสามารถตอบคำถามได้ยิ่งกว่า Siri ใช่ไหมครับยิ่งกว่าอะไรต่างๆที่พวกเราเคยใช้งานมา ChatGPT เป็นอะไรที่คนแบบวิเคราะห์กันว่ามันจะมาพลิกโลกอะไรขนาดนั้นขนาดใหญ่เลยกันไปทีเดียวนะครับสามารถที่จะป้อนคำถามเข้าไปหรือให้เขียนซอสโค้ดโปรแกรมทำทุกอย่างได้โอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่อย่าลืมนะครับเมื่อใดก็ตามที่เทคโนโลยีมันเก่งขนาดนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันน่ากลัวนั่นคือสิ่งที่พวกเรามองข้ามทีนี้สิ่งที่พวกเรามองข้ามผมอยากจะคุยตรงนี้นิดนึงนะเนี่ยตอนนี้ global เทคโนโลยีที่พวกเราเองเนี่ยจะได้ยินชื่อนะครับเนี่ยมันมีอยู่4อันที่ผมอยากเอามาฝากเนี่ยอันที่1เลย smart product ทุกวันนี้สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทุกวันนี้นะครับบอกเลยเป็นสินค้าที่มีคำว่า smart ติดทุกอันทีวีสมาร์ททีวีก็สมาร์ทในทีวีสามารถลงแอปพลิเคชันติดตั้งอะไรทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยนะครับในมือถือไม่ต้องพูดถึงระบบปฏิบัติการบนมือถือเชื่อมต่อกับทีวีได้อย่างง่ายดายใช่ไหมครับเราสามารถส่งสกรีนจากมือถือเข้าไปที่ทีวีได้อย่างง่ายดายทีวีก็มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งไม่เหมือนสมัยก่อนตู้เย็นนะครับแทบจะบอกได้ว่าอาหารที่เอาใส่เข้าไปเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่วันไหนหมดอายุวันไหนมันแทบจะบอกได้เลยนะครับนะ voice recognition บอกเลยว่าเราสามารถคุยกับรถยนต์ได้นะปัจจุบันเราสามารถคุย
กับ Siri ได้เราสามารถคุยกับ Google Translator ได้ใช่ไหมครับหรือเราคุยกับ Alexa เราคุยกับไอ้พวกเนี้ยนะมันทันสมัยไปหมดเลยในอนาคต voice recognize เนี่ย recognition เนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะจนกระทั่งเรื่องภาษากลายเป็นเรื่องธรรมดาเลยในอนาคตเราไปประเทศจีนนะครับเราอาจจะใส่อะไรสักอย่างที่หูเราแล้วก็ไมโครโฟนนะครับพอเราฟังจากเขาปุ๊บนะครับ recognition voice ตรงนี้เนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าไอ้นี่มันภาษาจีนกลางจีนนั่นจีนโน่นจีนนี่ recognize เสร็จแปลเป็นภาษาไทยให้เราเข้าใจทันทีแบบ real time นะครับโอเคอาจจะมีปัจจุบันนี้คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็ยกโทรศัพท์มาพูดภาษาจีนแล้วแปลเป็นไทยหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษนั่นนะฮะในอนาคตโลกจะไร้พรมแดนด้วย voice recognition แน่นอน AI artificial intelligence มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ในขณะเดียวกันมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ VR ปัจจุบันมันจะมี AR VR นะครับผมอาจจะไม่ได้โทษทีนะเพื่อนๆนะไม่ได้เอารูปอะไรต่างๆแต่ว่าไอ้4 global เทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันผสานกันอย่างเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับซึ่งจะทำให้ไอ้เจ้า AI เนี่ยครับนะครับ AI มันยิ่งจะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยเห็นหุ่นทดลองใช่ไหมครับหุ่นยนต์ทดลองอ่ะที่มันเป็นรูปยืน2ที่มันสามารถยืน2ขาก็ได้ยืน4ขาก็ได้ตีลังกายังได้แล้วมันสามารถทรงตัวได้และสามารถใช้อาวุธปืนได้นะครับแล้วเล็งที่คนไม่ยิงแต่เล็งที่อื่นยิงแม่นด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมครับนั่นแหละโคตรอันตรายนะครับทีนี้เนี่ยหัวข้อที่ผมอยากจะชวนคุยไม่ได้ใช้เวลาพวกเรายาวนานมากนะครับก็คือเรื่องนี้แหละทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่การคุยในลำดับต่อไปฝากพวกเราด้วยนะครับเข้ามาที่ช่อง Tech Adopt อันนี้เป็นหน้าจอแอดมินนะอย่าสงสัยนะครับมันอาจจะหน้าตาจากแตกต่างจากของเพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วก็กด subscribe ช่อง Tech Adopt แล้วก็กดจอยตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้นะครับอันนี้ผมนะครับมีแฟนพันธุ์แท้มีสาวกแล้วก็มี VIP นะครับสามารถเข้ามาสนับสนุนช่องได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามี 3,000 กว่า Subscriber แล้วนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจผมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีคนที่เข้ามาจอยเราเยอะมากขึ้นนั่นเลยครับจอยเรามากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะทีนี้หัวข้อที่ผมจะคุยกับพวกเรานะครับนี่ฮะไปเซิร์ชมานะครับ how to AI เนี่ย how to AI replacing jobs 2023นะครับ a look at the statistic เนี่ยครับเรามาดูนะครับว่าเมื่อ AI มันพัฒนามากยิ่งขึ้น AI ในปัจจุบันที่พูดถึงในหน้าจอที่ผมให้ดูก็คือ ChatGPT ในเวอร์ชันเดิมนั้นเป็น ChatGPT เวอร์ชัน3 จุดใช่ไหมครับณปัจจุบันเขาบอกเป็นเวอร์ชัน4 จุดเดียวผมจะคุยให้ฟังหลังจากนี้ด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้เรามาสโคปเรื่องที่เราอาจจะมองข้ามและอย่าชะล่าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่ชะล่าใจของเราหมายความว่าเราเองจะต้องเรียนรู้ให้เท่าทันนะครับว่า AI ณปัจจุบันมันเองเนี่ยใช้งานอะไรได้บ้างมันใช้งานในส่วนไหนได้บ้างแล้วมันจะรีเพทอะไรเราบ้างณปัจจุบันมันเกิดการรีเพทหรือ disruption human job อย่างพวกเรานี่เป็นยังไงบ้างนี่ครับนะจะต้องเข้าใจ AI replacing job นะครับ the most important statistic นี่ครับเขาบอกว่านะผมอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังทุกอันนะ automation is prediction เนี่ย displace 20 million manufacturing เนี่ยเขาเก็บข้อมูลสถิติเนี่ยนะโน่นเลยคาดการปี2030โน่นนะครับนี่ฮะ 25% of American jobs are highly susceptible to automation เขาบอกว่า with 73 million jobs potential loss นี่อเมริกานะ73 million นะ73 ล้านใช่ไหม73 ล้าน job ไม่ใช่คนนะ73 ล้าน job นะครับจะมีโอกาสว่าจะถูกทดแทนด้วย AI ใน5 ปีข้างหน้าเองครับ5 ปีข้างหน้าเองนะมาดู 49% ของ Japan workforce ในแรงงาน 79% of Japan workforce is estimated to be replaced by AI 49% ของแรงงาน
ที่อยู่ในญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเหมือนประเทศไทยนี่แหละประเทศไทยก็เดินตามเขาต้อยๆไปนี้นะครับไม่ได้มีการวางแผนที่ดีก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ของเรามันจะวางแผนดีนะผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ 49% ของแรงงานนะครับที่อยู่ในตลาดแรงงานเนี่ยนะจะคาดว่าจะถูก replace by AI or robotic machine with 10 year to 20 year ในอีก10 ถึง 20 ปีข้างหน้า49 ปีประทานโทษนะแล้วคนอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นวัยทำงานเนี่ยจะอยู่ยังไงมันเป็นความท้าทายของระดับประเทศระดับโลกเลยนะบอกให้ 30% ในสหราชอาณาจักรมีความเสี่ยงที่จะถูกทดแทนด้วย AI เช่นเดียวกัน 30% นะครับเนี่ย 30% นะครับของงานที่อยู่ในสหราชอาณาจักรจะถูกทดแทนโดย AI 35% of male ผู้ชายใช่ไหมเนี่ย35% of male jobs and 26% of female jobs high risk นี่ไงโอ้โห AI มานะครับผู้ชายเสี่ยงตกงานมากกว่าผู้หญิงนะฮะเนี่ยผู้ชายเสี่ยงตกนี่พวกเราเป็นคนไอทีเนี่ยนี่ของอังกฤษนะครับเป็นไงล่ะครับน่าสนใจไหมครับเพื่อนๆฮะเนี่ยมันน่ากลัวนะในโดยเฉพาะปี 2030 เนี่ยอเมริกาเนี่ย73 ล้านจ็อบนะครับจะถูกทดแทนโอ้มันน่ากลัวนะนี่ฮะผมอยากจะค้างหน้าจอนี้ไว้นานๆและประเทศไทยล่ะครับประเทศไทยเนี่ยมันจะถูกรีเพลซแบบนี้มากมายขนาดไหนพวกเราลองจินตนาการดูนะว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราเริ่มไปที่ร้านอาหารถ้าเราไปทานอาหารเที่ยงร้านบางร้านเนี่ยเริ่มจะเอาโรบอทมาเสิร์ฟนะครับผมไปทานร้านอาหารหนึ่งที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นี่แหละเป็นร้านอาหารจีนผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรไหตี้เหล่าตี้ไหนี่นะสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละในนั้นเนี่ยมีโรบอทหลายตัวเลยคอยเสิร์ฟนะครับถ้าหยิบผิดนี่มันบอกเลยนะว่าคุณอย่าหยิบผิดนะมันพูดตะโกนเสียงดังเลยคุณหยิบผิดนะอะไรเงี้ยนะครับโอ้เยอะเหลือเกินนะฮะน่ากลัวนะน่ากลัวนี่ฮะมาดูอาเซียนบ้างขยายตัวหนังสือใหญ่ๆดิเนี่ยขยายตัวหนังสือใหญ่นี่ 72% of secondary school teacher support increase education and resource around AI and computer science prevent 75% อาชีพครูนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ลงมาตรงนี้นะครับ 56% of employee in Asian key manufacturing hub นะครับโดยเฉพาะ 56% ของพนักงานในกลุ่มประเทศอาเซียนนี่นะครับในอาเซียนไม่ใช่อาเซียนเอเชียนะเอเชียเรานี่แหละนะครับคนทำงานในกลุ่ม manufacturing ในเอเชียของเรานะครับมีโอกาสที่จะสูญเสียงานให้กับระบบออโตเมชันนะครับมากขึ้น 56% นะครับ 56% a large portion ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะมากนะครับที่จะเกิดขึ้นกับอันนี้ไง which a large portion of those being women in garment เนี่ยน่าจะพวกสิ่งทอหรือเปล่านะไอ้พวกนี้นะฮะเนี่ย footwear textile เนี่ยโอกาสนะครับที่จะเกิดขึ้นน่ากลัวไหมครับเนี่ย AI replace job 56% ในเอเชียนนะในเอเชียนที่อยู่ในโซนโรงงานอุตสาหกรรมนะครับจะถูกสูญเสียงานนะจะไม่มีงานทำนะครับถึง 56% เลย 56% นะครับโดยปี 2030
นะครับราวๆ 30% ของงานทั้งหมดเนี่ยจะถูกทดแทนด้วยระบบอัตโนมัติ 30% ปี 2030 จะเริ่มทดแทนถึง 30% นะครับ Healthcare Industry will see นะ 20% increase in task performed by AI เห็นไหมครับหมายความว่ากลุ่มธุรกิจที่จะเสี่ยงกลุ่มแรงงานที่อยู่ในภาคธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับพวกการเมนต์นี่ครับที่เขาบอกนะในเอเชียนะครับพวกการเมนต์พวกเทคไทยแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงเมื่อกี้ที่ผมบอกครับมีโอกาสที่จะตกงานเยอะและปี 2030 30% เนี่ยจะถูกทดแทนเลยหมายความว่าในอนาคตต่อให้เรามี EV เราเป็น EV ครับเราเป็นนั่นโน่นนี่โรงงานที่มาตั้งในประเทศเราเขาจะลดจำนวนแรงงานคนอย่างแน่นอนและก็ไม่ต้องไปโฟกัสว่าหญิงมากกว่าชายมากกว่าแต่จงไปโฟกัสว่าคุณคือคนและคุณจะถูกทดแทนด้วยระบบอัตโนมัติสิ่งที่ผมกำลังพูดกำลังบอกเรานั่นก็คือว่ามันคือสัญญาณอันตรายที่เรามองข้ามนะครับในคลิปนี้ผมไม่ได้คุยนะว่าเอาแล้วเราจะปรับตัวยังไงวะแล้วเราจะเตรียมตัวยังไงกันไม่ได้พูดนะยังไม่ได้พูดเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาก่อนมาคุยกับพวกเราก่อนทำไมพูดล่ะทำไมมาเทคอดอปมาพูดก็เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีน่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องมาให้ความรู้กันน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้แล้วเก็บงำไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับดูสินี่ที่ผมพูดก่อนหน้าผมยังไม่ได้อ่านไอ้นี่เลย 82% of restaurant position could be automated ด้วยนะเนี่ย 82% ของร้านอาหารตำแหน่งต่างๆสามารถเปลี่ยนให้สู่เปลี่ยนเป็น 82% คนตกงาน 82% นะครับ 51% นะ being served position เนี่ยเสิร์ฟเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคือพนักงานเสิร์ฟหรือเปล่านะ 50% fast food counter worker นี่ไงพวกที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์พวกบริการฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายบวงนะครับ 38% ก็คือเวเทอร์นี่พนักงานเสิร์ฟบริกรใช่ไหมครับเวเทอร์เวทริกทั้งหลายเนี่ยนะนี่ฮะอันนี้อาจจะแปลไม่ตรงนะแต่ก็โดยรวมเราดูโดยรวม 21% cooking and food นั่นไงฮะนี่ขนาดเชฟยังจะตกงานเนี่ย 21% of cooking and food prep เนี่ยก็จะถูกทดแทนด้วย automation หมายก็ว่าไงหุ่นยนต์ก็คงจะมาคุกกิ้งเหมือนที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับบางครั้งพวกเราดูเทคโนโลยีแล้วเคลิ้ม ไปกับเทคโนโลยีแต่บนความเคลิ้มที่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้งานมันน่ะโอเคนะแต่ในฐานะที่เราถูกทดแทนมันน่ะมันไม่โอเคไงฮะคุณจะต้องเตรียมตัวครับตำแหน่งงานที่ตัวเองอยู่ธุรกิจอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำงานอยู่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมตนและเตรียมใจไม่ต้องเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมตนเตรียมพร้อมไงเตรียมพร้อมว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงเมื่อมันมีแบบนี้แล้วธุรกิจเราก็ต้องจับตาหน่อยว่าธุรกิจนี้เจ้านายวางแผนอะไรยังไงธุรกิจนี้จะไปยังไงต่อนะครับมันต้านกระแสนี้ไม่ได้หรอกครับมันต้านกระแสนี้ไม่ได้เพราะว่าปัญหาเรื่องคนเนี่ยมันเยอะและคนมันน้อยลงแรงงานณปัจจุบันเนี่ยมันน้อยลงนะทำงานเหนื่อยคนเนี่ยไม่อยากทำเลยคนไทยนี่ไม่อยากทำงานใช้แรงงานแล้วทุกวันนี้นะครับคนไทยไม่อยากทำงานใช้แรงงานเราถึงได้ import นะครับแรงงานจากต่างประเทศจากประเทศลาวพม่าเมียนมาอะไรเงี้ยมาที่บ้านเราใช่ไหมนั่นไงนี่เป็นสาเหตุเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ย robotic can save restaurant between 30 to 50% on labor cost นี่ไงนะครับโอ้โหไม่ต้องดูแล้วเขาบอกปี 2025 AI could take over 52% of jobs global ในปี 2025 นะครับ AI จะสามารถเข้ามา take over งานหลายๆ job ถึง 52% เลยทั่วโลกนะครับ 52% แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกในปี 2030 ผมตีความว่าเพิ่มขึ้นมาอีก 30% ก็ 82% แล้วนะ job will be potential automate
จะเริ่มมีจ็อบอะไรที่จะถูกทดแทนเยอะมากขึ้นสถิติเนี้ยที่เขาเก็บมาเนี่ยผมว่าใกล้เคียงในอนาคตแน่นะครับผมอาจจะไม่ได้แปลหรือพูดให้ฟังทั้งหมดนะมันคือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราว่ามันโคตรน่ากลัวและอย่ามองข้ามนะครับไม่ว่าในปัจจุบันคุณจะอยู่ในกลุ่มคนทำงานในกลุ่มไหนกลุ่มที่อยู่ในอินดัสทรีที่เป็น manufacturing หรือกลุ่มที่อยู่ในสคูลกลุ่มครูบาอาจารย์กลุ่มแบงกิ้งกลุ่มร้านอาหารผมว่านั่นแหละมีโอกาสมากๆที่คุณเองเนี่ยจะเจอ disrupt แน่นอนนะครับเพราะงั้นเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเถอะ2025เริ่มเห็นจริงๆปีนี้ก็เริ่มเห็นแล้วล่ะ2025จะเห็นอะไรที่น่ากลัวกว่านี้เยอะนะครับทีนี้นะครับในปีสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพวกเราต่ออีกสักนิดนึงก็คือเกี่ยวกับ Chat GPT นั่นแหละ Chat GPT ผมได้ฟังแล้วก็ได้รับสังเคราะห์มาสักช่วงหนึ่งนะครับแน่นอน Chat GPT คือ AI Artificial Intelligence นะครับซึ่งณปัจจุบันต้องบอกว่า AI ไม่ได้มีแค่ Chat GPT นะ AI จริงๆมันมีมาก่อนแล้วหลายค่ายแต่มันเป็นโมเดลหรือเขาเรียกโมเดลผมก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นโมเดลที่ยังไม่ได้เก่งมากขนาดที่จะอินเตอร์แอคกับคนแบบดีเยี่ยมครับ ChatGPT ก็เป็นแชทบอทที่มันถูกพัฒนามานะครับที่มันมาเปิดให้พวกเราใช้เนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วปี2022ไงให้เราใช้นะครับคนก็ตื่นเต้นเฮฮากันฮือฮาไม่ใช่เฮฮาฮือฮากันแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไปถามอะไรมันก็ตอบได้หมดมันยิ่งกับอับดุลอีกนะถามเป็นภาษาอะไรก็ได้ทั่วโลกนี่ผมว่ามัน30กว่าภาษาโอ้โหนะครับถามว่ามันมีข้อดีไหมผมว่ามันดีมากมันดีมากเลยล่ะแต่เราก็ต้องรู้แต่บอกเลยว่า ChatGPT ณปัจจุบันเนี่ยมีคนเอาไปพัฒนาต่อยอดบน API ที่เขาเปิดให้ไปใช้งานนะครับเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ร่วมแล้วก็มาขายมีเป็น10เลยไหมครับ Top ChatGPT Alternative เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ Wondershare พวกเราดูนะครับเนี่ยมันเป็น ChatGPT Plugin ตัวที่2 ChatSonic มาอีกแล้วอันนี้ก็ ChatGPT Plugin Everything developed based on ChatGPT เนี่ย GPT 3 Playground นะครับก็เป็นแชทบอทแล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปปรับลูกเล่นอะไรยังไงนะครับเยอะเลยทางด้านภาษาก็มี Jasper มี10ตัวนะครับ UChat ลักษณะคล้ายๆกันนะครับยังมี Google ล่าสุดนี้ก็มี Google Bard นี่ฮะแต่ Google Bard ก็ยังเป็นแชทบอทคล้ายๆกันนั่นแหละแต่เบื้องหลังระบบพวกนี้นะครับมีคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ฟาร์มเนี่ยมาเลยแล้วก็ไอเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มพวกนี้นะครับณปัจจุบันฟาร์มของเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานและให้บริการเรื่อง AI นะเป็นการคอมพิวต์โดยใช้ GPU โปรแกรมมิ่งที่คอมพิวต์เพราะว่าถ้าใช้ CPU ไม่มีทางรอดปัจจุบันใช้ GPU นะครับณปัจจุบันเนี่ยมันมีอันนึงครับที่ผมเซิร์ช ChatGPT ในเวอร์ชันล่าสุดเขาเรียก ChatGPT 4นี่นะครับผมอ้างอิงของนะครับดร.นี่ครับไทย่านี่นะนี่ครับเขาเป็น professor เขาเป็นด็อกเตอร์ที่ทำวิจัยเรื่องเนี่ยครับ natural language processing เนี่ยใช่ไหม natural language processing NPL เนี่ยนะครับเขาแปลเป็นไทยนะครับเขาบอกว่า Chat นะครับ GPT-4 Generative Pre-trained Transformation 4 มันเป็นโมเดลขนาดใหญ่กว่าเดิมเยอะเป็น Multi-modal นะครับที่สร้างขึ้นโดย OpenAI เป็นซีรีส์ที่4ก่อนหน้าที่เราคุยกันเนี่ยที่เป็นแชทบอทนั่นแหละมันเป็นซีรีส์ที่3นะครับไอ้ GPT-4 เนี่ยประธานบริหารนะครับและผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI คุณเกรกนี่ครับคุณเกรกเนี่ยใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เกรกนะอันนี้แซมอัลแมนนะครับเขาบอกว่าเป็น
OpenAI CEO เนี่ย on ChatGPT 4 คนเนี้ยก็มาพูดและไอ้คนเนี้ยผมยังไม่รู้จักนะแต่ว่าฟังเขาไปก่อนนะเขาบอกว่า ChatGPT 4 เนี่ย GPT เวอร์ชัน4 หรือ Generation ที่4นะครับทุกคนนะใหญ่ๆเลยไม่ได้เป็นแค่โมเดลภาษาเท่านั้นไม่ใช่เป็นแค่โมเดลภาษาเท่านั้นมันยังเป็นโมเดลวิวัฒนาการด้วยโมเดลวิวัฒนาการนึกถึงนะพวกเราดูหนังเรื่อง iRobot ตั้งแต่ปี2012ก่อนแล้วมั้งปี2000ต้นๆน่ะ iRobot ที่คุณวิลสมิธแสดงอ่ะอันนั้นก็ถือว่าจินตนาการล้ำเลิศเลยนะฮะนี่แล้วเราดูหนังเรื่องอะไรนะคนเหล็กนี่สกายเน็ตหรือเปล่านี่สกายเน็ตหรือเปล่าครับนะครับมันยังเป็นโมเดลวิวัฒนาการหมายความว่ามันเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ด้วยมันสามารถรับข้อมูลนำเข้ารวมทั้งภาพและข้อความได้อย่างยืดหยุ่นภาพแน่นอนภาพและวิดีโอภาพเคลื่อนไหวอะกล้องณปัจจุบันเนี่ยโคตรเทพเลยนะครับความละเอียดไปกี่เคแล้วนะครับกล้องรับภาพทั้งภาพต่างๆผ่านกล้องมันคงไม่รับภาพถ่ายหรอกเนาะมันก็ต้องรับภาพที่เป็นภาพวิดีโอนั่นแหละเข้าไปแล้วก็ processing นะครับเป็น image processing แบบ real time โดยใช้ AI ขั้นสูงเนี่ยเพราะว่าฐานข้อมูลข้างหลังบ้านมันเบลอเบล่าเลยนะครับเป็นโมเดลขนาดใหญ่นะครับเว็บไซต์ TechLunch นะครับพูดถึง5จุดเด่นของ ChatGPT ว่าสามารถมองเห็น ChatGPT 4 นะครับสามารถมองเห็นและเข้าใจภาพได้โอ้พระเจ้าการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้อย่างชัดโทษทีนะไม่ใช่อ่านให้ฟังแบบการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดของระบบการเรียนรู้นั่นก็คือว่ามันทำมัลติโมเดลนะครับหมายความว่ามันสามารถเข้าใจข้อมูลมากกว่า1อย่างมากกว่า1โหมดนะครับโดย ChatGPT และ ChatGPT 3 เนี่ยมันยังมีความจริงๆมันมี ChatGPT 3.5 เนี่ยนะมันยังมีข้อจำกัดคือข้อความแต่ ChatGPT 4 ไม่มีพวกเขาสามารถอ่านและเขียนได้แต่ได้เท่านั้นเนี่ยใน ChatGPT 3 นะแต่ ChatGPT 4 สามารถรับภาพเข้ามาได้และมันยังประมวลผลเพื่อหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้โอ้โหด็อกเตอร์ท่านนี้เจ๋งมากเลยนะครับทีย่าวีอธิบายดีมากเลย ChatGPT ยากที่จะโดนหลอกก็มันเป็น AI นะครับเหมือนวิชั่นนะครับวิชั่นยังเป็น AI ที่มีคุณธรรมมีเอทิกใช่ไหมจริยธรรมที่ดีของ AI นะครับแต่ ChatGPT 4 เราจะรู้ได้ไงว่าเอามาแล้วเพื่อเจตนาอะไรอันนี้เรื่องการสงครามเรื่องการลบในอนาคตบอกเลยนะครับถ้า AI มันเจ๋งขนาดนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยบอกเลยกับการที่จะมีทหารเยอะๆไร้ความหมายนะครับเพราะ AI ใครก็ตามเป็นเจ้าของ AI ขั้นกว่าขั้นสุดมันสามารถเจาะระบบเราโดยที่ทหารบ้านเราเนี่ยถ้าเรียนรู้ไม่ทันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือเทคโนโลยีป้องกันการจู่โจมของ AI แล้วมีเทคโนโลยีที่ล้าสมัยเนี่ย AI มันจัดการเรียบอาจจะสั่งขีปนาวุธยิงนั่นโน่นนี่รู้หมดนะว่านะครับฐานของเราอยู่ตรงไหนคลังแสงสำคัญของเราอยู่ตรงไหนนะยึดตรงไหนจบนะครับอะไรพวกนี้ความมั่นคงเนี่ยในอนาคตล่อแหลมนะถ้า AI มันเจ๋งขนาดนี้นะครับ GPT 4 ไม่ใช่แชทแล้วนะเขาบอก GPT 4 ยากที่จะโดนหลอกนะครับได้รับการเทรนจากพร้อมนะครับที่มีความอันตรายจากผู้ใช้งานมากมายตลอดในปีที่ผ่านมาเพื่อให้ GPT 4 ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะครับในเรื่องของความเป็นจริง Reality Stone ไม่ใช่และมีความสามารถในการปฏิเสธการรับ Input ที่ผิดพลาดที่เป็นอันตรายต่อตัวเขาเองนะครับ OpenAI อธิบายว่านะ GPT 3.5 เนี่ยเป็นชุด trial ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็เอามาทดสอบนะครับอะไรที่มันไม่ตกผลึกเป็นบั๊กอะไรต่างๆเขาก็จะแก้แล้วก็เอาอันที่มัน success มาป้อนเข้าสู่เป็นเวอร์ชัน ChatGPT 4.0 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มีความเสถียรภาพนะครับสามารถทำนายความสามารถได้ดีกว่าแล้วผิดพลาดน้อยลงนี่ไงมีหน่วยความจำเยอะขึ้นนะครับเผื่อมันอาจจะสั่งประกอบเซิร์ฟเวอร์เองเหมือนกับเราเห็นในหนังเรื่อง Iron Man นะใช่ไหมหรือในเรื่องอะไร
เอ่อที่มีอันตรอนน่ะนั่นแหละนะที่มันสั่งเทิร์นออนตัวเองตรงไหนก็ได้นั่นแหละมันอาจจะสั่งผลิตตัวเองที่อเมริกาแล้วก็ที่ยูเครนที่รัสเซียใครจะไปรู้ฮะถูกไหมครับนะครับเป็น AI ที่รองรับหลายภาษามากขึ้นนะครับนำเสนอการตอบคำถามหลายพันข้อในภาษาต่างๆ26ภาษาอิตาลียูเครนเกาหลีซึ่งทำได้ดีที่สุดในภาษาโรมันโอ้ ChatGPT สามารถสร้างบุคลิกภาพที่แตกต่างกันได้นะครับ GPT-4 ผสานความเป็นธรรมชาติได้มากกว่า GPT 3.5 และผู้ใช้สามารถกำหนดบุคลิกตอนคุยกับ ChatGPT ได้หลากหลายอาจด้วยคำพูดสุภาพซึ่งผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนได้โอ้มันจะมีข้อจำกัดซึ่งจำกัดจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ GPT-4 ไม่ได้เป็นเครื่องมือสมบูรณ์แบบและมีข้อจำกัดคล้ายกับ GPT ก่อนหน้ามันอาจล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาที่ยากลำบากพอมันเป็น AI มันอาจจะยากลำบากแต่มันก็จะแก้สมการนั้นได้ผมว่างั้นนะครับมันยังสามารถนำเสนอข้อมูลและการคิดที่ผิดพลาดได้ก็แง่ล่ะแต่มันจะแก้ไขได้ด้วยตัวมันเองหรือเปล่า GPT-4 ไม่รู้เรื่องเหตุการณ์หลังจากเดือนกันยา2021คุณรู้ได้ไงนะครับถ้าไปดูหนังเรื่องนึงนะครับที่เกี่ยวกับ AI Robot มันคือเรื่อง Chappie อ่ะไปดูเถอะครับผมว่าสิ่งที่มนุษย์จะทำกับสิ่งที่เคยสะท้อนออกมาในภาพยนตร์ในบ้านเรามันจะไม่ได้แตกต่างกันหรอกผมอาจจะดูพูดจาแบบภาพยนตร์ไปแต่ผมเชื่อนะครับว่าโครงภาพยนตร์ที่ถูกเขียนเหล่านั้นอ่ะคนที่มาเขียนเขาคือเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆเลยนะเพราะฉะนั้นเขาถึงถ่ายทอดหรือทำภาพยนตร์ออกมาให้คล้ายกับความจริงมากที่สุดอิงวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นกับการที่เขาพัฒนาเรื่องพวกนี้นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนและมีแนวโน้มว่าไอ้ AI เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยบอกเลยว่ามันก็จะสอดคล้องกับภาพยนตร์นั่นแหละคุณดูสิว่าทุกวันนี้ลักษณะของโรบอทที่เขาพัฒนาเขาพยายามทำให้มันเหมือนมนุษย์มากที่สุดเลยนะนั่นแหละครับถ้าเปรียบเทียบเรียบเคียงกับไปกับหนังไอโรบอทอะไอโรบอทอะที่คุณวิล สมิธแสดงอะมันจะคล้ายกันไปเรื่อยๆคล้ายกันไปเรื่อยยิ่งมาหนังเรื่องที่เป็นไออะไรนะที่มีหุ่นยนต์อะสกายเน็ตนั่นน่ะคนเหล็กใช่ไหมครับนั่นแหละโอ้โหยิ่งเรฟเฟอเรนซ์ได้ดีเลยนะครับนั่นแหละครับที่ผมอยากจะบอกครับแต่เนื้อหาสาระที่ผมอยากจะคุยกับพวกเรานั่นก็คือเมื่อ AI มันพัฒนาอย่างรวดเร็วบอกเลยนะมันมีผลกระทบกับพวกเราสิ่งที่จะเป็นสาระตบท้ายคลิปนี้นั่นก็คือคุณอย่าชะล่าใจนะครับคุณอย่าชะล่าใจคุณจะต้องพัฒนาตัวเองคุณจะต้องคอยจับจ้องดูว่าในสายงานของตัวเราเองเนี่ยมันจะมีไอ้พวกนี้มารีเพลซไหมเมื่อมีสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวคือเราต้องเตรียมอาชีพของเราเช่นเดียวกันนะฮะเพราะถ้ามันถูกทดแทนขนาดนั้นคนจะไม่มีอาชีพไม่มีรายได้นะครับถ้าเราไม่เตรียมตัวเตรียมพร้อมเราเองจะถูก disrupt แบบรีเพลซมันคือเดิมทีเคยงอกงามเบิกบานแล้วมันก็จะห่อเหี่ยวทันทีเหมือนกับ0และ1นะครับเป็น1อยู่และเป็น0ในบัดดลนั่นคือสิ่งที่ Tech Adopt เอามาฝากในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าพวกเราจะได้ความรู้และข้อตระหนักในคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการคุยหัวข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ